หลายๆคนชอบพูดกันว่าทำไมเรื่องการเงินถึงไม่มีสอนในโรงเรียนทั้งที่เป็นเรื่องสำคัญที่ต้องใช้ไปตลอดชีวิตแล้วก็ยังเป็นคำถามคาใจหลายๆคนอยู่จนถึงทุกวันนี้แต่เราอยากจะชวนคุณมาถามคำถามนี้ดีกว่าค่ะว่าแล้วถ้าโรงเรียนไม่มีสอนเรื่องการเงินแล้วคุณจะสามารถสอนเรื่องการเงินให้กับลูกๆหลานๆของคุณได้อย่างไรมีงานวิจัยบอกว่านิสัยทางการเงินที่ดีควรเริ่มปลูกฝังในช่วงอายุ 3-7 ปีเพราะถ้าหลังจากช่วงอายุนี้แล้วมันจะกลายเป็นเรื่องยากที่คุณจะปลูกฝังนิสัยทางการเงินที่ดีให้กับลูกๆหลานๆของคุณแล้วถ้าอยากรู้แล้วว่าคุณจะสามารถปลูกฝังนิสัยการเงินที่ดีให้กับพวกเขาผ่านชีวิตประจำวันได้อย่างไรเราไปฟังคลิปนี้กันเลยค่ะวันนี้ได้มีโอกาสอ่านบทความจากเว็บไซต์ Investopedia เรื่อง 7 Everyday Activities That Teach Kids About Money คือ 7 กิจวัตรประจำวันที่ช่วยสอนเด็กๆเรื่องการเงินซึ่งเขียนโดยคุณแดเนียล เคิร์ตเราเห็นว่าเนื้อหาในเรื่องนี้น่าสนใจดีและน่าจะมีประโยชน์กับใครๆที่กำลังมีลูกมีหลานเผื่อนำไปใช้ได้เรามาเริ่มกันที่ข้อแรกเลยนะคะให้พวกเขาทำงานเพื่อแลกกับค่าขนมข้อนี้อาจจะมีหลายๆครอบครัวที่ทำกันนะคะคือเมื่อเด็กๆเรียนรู้ที่จะหาเงินจากการทำงานของเขาแล้วพวกเขาก็จะมีความระมัดระวังมากขึ้นในการใช้จ่ายเพราะพวกเขาจะรู้สึกว่าเงินที่ได้มาเขาต้องใช้เวลาและแรงกายไปแลกมันมาพ่อแม่หลายๆคนอาจจะเลือกให้ค่าขนมลูกๆเป็นรายสัปดาห์เป็นค่าตอบแทนที่เขาช่วยทำงานบ้านการให้เงินเป็นรายสัปดาห์หรือรายเดือนจะทำให้เด็กเรียนรู้ในการบริหารเงินของตัวเองเพื่อใช้ให้เพียงพอทั้งสัปดาห์หรือทั้งเดือนซึ่งเรื่องการจัดการเงินหรือค่าใช้จ่ายถือว่าเป็นเรื่องที่จำเป็นมากเพราะเราจะเห็นว่าผู้ใหญ่บางคนเวลาได้รับเงินเดือนหรือค่าจ้างมาถ้าจัดการไม่ดีก็คือเงินหมดก่อนสิ้นเดือนและทำให้มีปัญหาเรื่องหนี้สินตามมาอีกการฝึกให้เด็กบริหารหรือจัดการค่าใช้จ่ายของตัวเองตั้งแต่เด็กทำให้เมื่อโตขึ้นเวลาเขาทำงานเขาสามารถบริหารจัดการเงินของตัวเองและทำให้ไม่ใช้จ่ายเกินตัวหรือไปหยิบยืมผู้อื่นมาจนเป็นภาระทางการเงินในอนาคต 2. สนับสนุนให้ลูกๆของคุณทำงานพาร์ทไทม์อันนี้ในสังคมตะวันตกถือเป็นเรื่องปกติเลยที่เด็กๆในไฮสคูลจะไปทำงานพาร์ทไทม์หลังเลิกเรียนซึ่งผู้เขียนก็แนะนำว่าให้ลองหาเวลาหลังเลิกเรียนไม่กี่ชั่วโมงไปทำงานในร้านกาแฟหรือร้านค้าปลีกอื่นๆเพราะการทำงานพาร์ทไทม์นอกจากจะทำให้เด็กรู้จักหารายได้ด้วยตัวเองแล้วยังทำให้เขาเรียนรู้ที่จะมีความรับผิดชอบมากขึ้นเรียนรู้ที่จะทำงานร่วมกับผู้อื่นทำให้มีวุฒิภาวะมากกว่าเด็กรุ่นเดียวกันเพราะได้มีประสบการณ์ในการทำงานมาบ้างแล้ว 3. ให้เขามีส่วนร่วมในค่าใช้จ่ายบางอย่างเช่นค่าของเล่นหรือแกดเจ็ตต่างๆพ่อแม่ทุกคนต้องเคยเจอเหตุการณ์ลูกๆรบเร้าขอซื้อของเล่นใหม่หรือแกดเจ็ตอะไรใหม่ๆซึ่งบางทีก็ไม่รู้จะจัดการกับเรื่องแบบนี้ยังไงเราอยากให้คุณเสนอให้พวกเขาช่วยค่าใช้จ่ายสัก 50% ในการซื้อพวกของเล่นแกดเจ็ตหรือของที่ไม่จำเป็นดูค่ะเพราะเมื่อเขาต้องเป็นคนจ่ายด้วยจะทำให้เขาคิดมากขึ้นในการขออะไรใหม่ๆจากคุณแล้วยิ่งถ้าเขาทำงานหารายได้มาเองหรือมีค่าขนมรายเดือนรายสัปดาห์ที่กำหนดไว้ชัดเจนเขาจะยิ่งคิดมากขึ้นกว่าเดิมเพราะเขาจะเริ่มเปรียบเทียบเงินที่เขาต้องเสียไปกับเงินที่เขาหามาได้หรือเงินที่เขามีอยู่ทำให้เกิดกระบวนการคิดทบทวนมากขึ้นจนบางครั้งเขาอาจจะไม่ซื้อของชิ้นนั้นไปเลยก็ได้ค่ะหรือถ้าเขาตัดสินใจที่จะซื้อมันจริงๆของชิ้นนั้นต้องเป็นสิ่งที่เขาต้องการมันจริงๆและเขาจะดูแลรักษามันอย่างดีลองนำวิธีนี้ไปใช้ดูนะคะ 4. สอนเรื่องการเงินผ่านการเล่นเกมนั่นก็คือการเล่นบอร์ดเกมและบอร์ดเกมที่สอนเรื่องการเงินก็มีอยู่หลายเกมนะคะไม่ว่าจะเป็น Payday ซึ่งเป็นเกมที่จำลองชีวิตของเราใน1 เดือนว่าเราจะต้องเจอเหตุการณ์อะไรที่ทำให้เราต้องใช้จ่ายหรือได้เงินเข้ากระเป๋าเป็นการฝึกให้เราบริหารจัดการเงินของเราได้อย่างมีประสิทธิภาพหรือจะเป็นเกม Monopoly หรือเกมเศรษฐีเชื่อว่าหลายๆคนคงเคยเล่นเป็นการสอนให้เรารู้จักการวางกลยุทธ์การลงทุนไม่ว่าจะในที่ดินหรือกิจการต่างๆเพื่อให้ได้ดอกผลจากมันส่วนตัวคิดว่าไอเดียนี้เป็นสิ่งที่ดีเพราะหลายๆคนพอพูดถึงเรื่องการเงินมักจะคิดว่าเป็นเรื่องที่น่าเบื่อเคร่งเครียด
แต่การสอนเรื่องการเงินผ่านการเล่นเกมให้กับเด็กๆนอกจากจะทำให้มีเวลาร่วมกันในครอบครัวแล้วเด็กๆยังสามารถเปิดรับความรู้หรือประสบการณ์ผ่านการเล่นซึ่งถือว่าดีกว่าการสอนและการนั่งฟังในห้องเรียนเพียงอย่างเดียวแน่นอนค่ะ 5. เปิดบัญชีธนาคารให้กับเด็กๆผู้เขียนแนะนำว่าพอเด็กเริ่มเข้าสู่วัยประถมก็ให้เริ่มเปิดบัญชีธนาคารสำหรับเด็กได้แล้วการทำแบบนี้จะทำให้พวกเขาได้เรียนรู้เรื่องของการออมอีกทั้งการเปิดบัญชีจะมีการอัพสมุดบัญชีทำให้เด็กๆเห็นยอดเงินที่เพิ่มขึ้นในบัญชีของเขายิ่งเป็นการเพิ่มกำลังใจและเพิ่มวินัยในการออมให้กับเด็กมากขึ้นอีกด้วยนอกจากนี้ก็ยังทำให้เด็กๆเริ่มเข้าใจเรื่องของการเงินการธนาคารมากขึ้นว่าเมื่อฝากเงินกับธนาคารก็จะได้รับดอกเบี้ยต่างจากการเก็บเงินไว้ในกระปุกออมสินอย่างไรและเมื่อเขาโตขึ้นเขาก็จะมีนิสัยการออมติดตัวค่ะ 6. เริ่มให้เด็กๆรู้จักการลงทุนปฏิเสธไม่ได้ว่าการออมเพียงอย่างเดียวไม่สามารถทำให้ใครมั่งคั่งได้ถ้าคุณอยากมีชีวิตที่มั่งคั่งคุณต้องรู้จักการลงทุนและกับเด็กๆก็เช่นกันซึ่งข้อได้เปรียบอย่างหนึ่งของคนอายุน้อยในเรื่องการลงทุนก็คือพวกเขามีเวลามากกว่าเพื่อที่จะทำให้ดอกเบี้ยทบต้นทำงานดังนั้นจึงเป็นเรื่องสำคัญมากที่จะให้พวกเขาเรียนรู้เรื่องการลงทุนตั้งแต่อายุยังน้อยโดยคุณอาจจะเริ่มเปิดบัญชีหุ้นกับโบรกเกอร์เพื่อให้เด็กได้เริ่มเรียนรู้การลงทุนในหุ้นหรือพันธบัตรก่อนและพวกเขาควรเริ่มเรียนรู้เรื่องการลงทุนก่อนที่พวกเขาจะมีงานประจำหรืองาน full time ทำเพราะถ้าเขารู้จักหรือเข้าใจการลงทุนตั้งแต่อายุยังน้อยเมื่อเขามีรายได้เป็นของตัวเองเขาก็จะนำรายได้นั้นไปลงทุนเพื่อให้มันงอกเงยขึ้นดังนั้นเราคิดว่าเวลาที่เริ่มสอนเรื่องการลงทุนให้กับลูกๆหลานๆอาจจะเริ่มสักมัธยมต้นหรือมัธยมปลายน่าจะเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดค่ะ 7. พูดคุยเรื่องการเงินในครอบครัวอย่างเปิดเผยบางครอบครัวไม่ยอมบอกเรื่องสถานะทางการเงินของครอบครัวให้ลูกรู้เพราะพ่อแม่บางคนคิดว่าเป็นเรื่องของผู้ใหญ่และเด็กไม่ควรมาแบกเรื่องเครียดๆอย่างนี้ไว้แค่เรื่องเรียนอย่างเดียวก็เพียงพอแล้วแต่ในความเป็นจริงเรื่องการเงินในครอบครัวมันไม่ใช่แค่เรื่องของพ่อแม่เพียงอย่างเดียวลูกๆก็มีสิทธิ์ที่จะรับรู้เพื่อที่พวกเขาจะได้รู้ว่าจะต้องจัดการกับค่าใช้จ่ายของตัวเองหรือหาทางเพิ่มรายได้ให้กับครอบครัวได้อย่างไรตามกำลังความสามารถของเขาการบอกเรื่องสถานะทางการเงินในครอบครัวให้ลูกๆได้รู้จะทำให้เด็กๆเข้าใจปัญหาที่เกิดขึ้นและเมื่อเขาเติบโตขึ้นเขาจะรู้วิธีการแก้ปัญหาทางการเงินได้ดีกว่าเด็กที่ไม่เคยรับรู้ปัญหาทางการเงินมาก่อนลองแชร์เรื่องการเงินในครอบครัวของคุณให้ลูกๆของคุณได้รู้ก็น่าจะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งในการเริ่มสอนเรื่องการเงินให้กับเด็กๆค่ะเป็นอย่างไรบ้างคะกับบทความด้านการเงินที่นำมาฝากกันในวันนี้ถ้าใครคิดว่าคลิปนี้ดีจังช่วยกดไลค์ให้เราหน่อยและถ้าอยากแชร์เรื่องราวดีๆอย่างนี้ให้กับคนที่คุณรักก็สามารถกดแชร์คลิปนี้ไปได้เลยค่ะก่อนจากกันขอฝากคำคมจากกวีชาวโรมันพราวทัสที่กล่าวไว้ว่า You must spend money to make money เราต้องใช้จ่ายเงินทองเพื่อสร้างเงินทองกลับมาให้กับตัวเองหากคุณชอบคลิปนี้แล้วไม่อยากพลาดเนื้อหาดีๆจากช่องของเราช่วยกดไลค์ Subscribe และกดกระดิ่งให้เราหน่อยเพื่อที่เราจะได้นำเสนอคลิปดีๆส่งตรงไปถึงหน้าจอมือถือของคุณเลยค่ะเป็นกำลังใจให้ทุกคนได้ออกไปใช้ชีวิตในแบบของคุณในเวอร์ชั่นที่ดีขึ้น Be yourself Be better สวัสดีค่ะ